เขาอยู่ในสนามนี้ดูด้วยไม่ยกพายไปทั้งคนวะมันจะครบนะจะพูดถึงเวลาละพูดก่อนแต่เพื่อนที่เขาพี่ชายเพื่อนรู้ทุกท่านทุกคนแล้วก็ของเรือกีฬาทางน้ำแบบนี้คู่มวยถูกคู่ถูกถูกถูกเรือมาแล้วดูจะตก กรรมการก็นิ่งจริงกันนี่เลยครับเที่ยวที่ขาดกันหรือว่าเที่ยวนี้ระหว่างพาราซึ่งของดูแม่ไม่ยุ่งกันเราที่ขาดูว่าขาจะได้เจอว่าต่อกับต่อตีเพชรไปกินเขาบอกแล้วเต็ดเต็ดเต็ดทางนู้นรัดโค้งไปแล้วรัดไปแล้ว